มาครับการตัดยางรถยนต์เฮ็ดกระถาง อันนี้เกี่ยวเข่าเกี่ยวมือเฮามาลองเบิ่งผมตัดมาได้ครึ่งนึงละต้องเจาะรูให้มันได้ก่อนแล้วก็มาเสียบเข้าไปแล้วก็ดึงเลยดึงก็ถือว่าโอเคอยู่ไวออกมาแล้วตัดออกมาแล้วเป็นลักษณะนี้อย่างรถยนต์เก่าไว้เฮ็ดกระถางครับไว้กระถางโอเคครับ